สวัสดีครับพี่พีดีชาแนลครับมาถึงสักทีนะครับสำหรับ Ninjaso Sora VT ครับเมาส์ที่ใครๆหลายคนเฝ้ารอนะครับตอนนี้มาถึงไทยแล้วนะครับนำเข้าโดยร้านไมมอดนะครับแล้วก็ถ้าเกิดจะถามว่าผมรู้จักเมาส์ Sora ดีแค่ไหนครับนี่คือบรรดากองทัพ Sora ที่ผมมีอยู่นะครับทั้ง V1 ตัว 4K ตัว V2 แล้วก็ตัวที่คอลแลบกับ Waxy นะครับแล้วนี่คือเวอร์ชันล่าสุดนะครับสำหรับ VT ผมอยากจะให้เพื่อนๆตั้งคำถามนะครับว่าเมาส์ตัวเนี้ย V3 เนี่ยมันเป็นแค่เมาส์ตัวเดิมแล้วมาเปลี่ยนแค่เซนเซอร์หรือเปล่าหรือว่ามันเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่คลิปวันนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับแล้วก็จริงๆแล้วมันมีศัพท์เทคนิคที่เยอะมากๆนะครับแต่ผมก็จะไม่เอามาเล่าผมจะเล่าให้มันเข้าใจง่ายๆที่สุดละกันว่าแต่ละอย่างมันทำอะไรได้นะครับสำหรับเมาส์ตัวนี้โอเคไปดูกันครับ It's all about humanity. อย่างแรกเลยคือตัวกล่องนะครับจะเป็นเวอร์ชันใหม่แล้วจะเหมือนกับตัว Ninjaso 10 แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นเวอร์ชันเก่านะครับตอนนี้เขาใช้ตัวกล่องเวอร์ชันใหม่แล้วนะครับแล้วก็สีจะมีขาวกับดำนะครับแน่นอนเราก็ต้องเลือกสีขาวเด้อแล้วก็ฟีดด้านล่างครับเขาจะมีให้เลือกเป็นแบบผืนใหญ่แบบนี้นะครับแล้วก็จะเป็นฟีดดอทนะครับฟีดดอทซึ่งผมก็ลองติดทั้ง2เวอร์ชันแล้วนะครับแล้วก็จะเป็นพวกสายเคเบิลนะครับแล้วก็ตัวรับเหมือน Ninjaso 10 นะครับตัวรับจะเป็นแบบนี้ตัวรับ 8K ครับไอไฟตรงเนี้ยสว่างตาแตกมากนะครับอันนี้ก็สามารถมาลดสีหรือปรับสีได้ในซอฟต์แวร์นะแล้วก็พวกคู่มือกับสติ๊กเกอร์นิดหน่อยผมไม่แน่ใจว่าจะเปรียบเทียบกับเวอร์ชันไหนดีผมขอเปรียบเทียบกับเวอร์ชัน V2 แล้วกันเพราะว่าอันนี้มันเป็น V3 ก็ควรจะเทียบกับตัวที่มันเป็นเวอร์ชันต่อกันมาเนอะรูปทรงครับเหมือนเดะเลยเหมือนกับตัว V2 เลยครับไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงแบบเป็นนัยสำคัญอะไรเลยนะครับแล้วก็พื้นด้านล่างมีความแตกต่างนิดหน่อยนะครับมีลวดลายที่แตกต่างกันนิดหน่อยนอกนั้นน่าจะเหมือนเดิมหมดนะครับเท่าที่ผมเข้าใจนะแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆมีคำถามว่าใช้เป็นนานๆมันจะเหลืองไหมอันนี้เป็น V2 เพื่อนๆลองดูแล้วกันสีขาวมันมีการเปลี่ยนไหมแต่ส่วนตัวรู้สึกว่าเหลืองนะรู้สึกว่าเหลืองนะอันนี้เป็น V3 นี่เป็น V2 นะครับแล้วก็น้ำหนักครับถ้าเกิดเปรียบเทียบกับทุกรุ่นนะครับ V3 เนี่ยอยู่ที่ 43.2 นะครับถ้าเกิดไปเปรียบเทียบกับ V2 ที่จะหนักแค่ 41.7 นะครับซึ่งเป็นความแตกต่างกันไม่มากเท่าไหร่นะครับอันเนี้ยเรื่องน้ำหนักผมคิดว่าไม่ใช่ประเด็นนะครับเพราะว่า40กว่ากรัมมันก็ถือว่าเบาอยู่แล้วนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรในเรื่องน้ำหนักนะเรื่องรูปทรงครับก็ยังคงเหมือนเดิมครับเป็นทรงหน้าต่ำท้ายโด่งนะครับแล้วก็ตรงกลางจะมีความเว้าด้านท้ายมีความบานออกนิดหน่อยผมคิดว่าเรื่องของรูปทรงคิดว่าหลายๆคนคงเคยจับกันแล้วนะครับขอไม่เจาะลึกแล้วกันแต่มันเหมาะกับการจับแบบคอกริปมากที่สุดนะครับมันน่าจะเกิดมาเพื่อการจับแบบคอกริปโดยเฉพาะนะครับจะเรียกว่ามันเป็นคอกิฟตัวจบได้ไหมสำหรับผมพูดว่าได้นะครับตัวโซราเนี่ยสามารถเป็นคอกิฟตัวจบได้เพราะฉะนั้นใครที่มือไม่ใหญ่มากชอบจับแบบคอนะครับมีการหดนิ้วหน่อยๆนะครับชอบจิกตัวเมาส์ชอบคีบตัวเมาส์ชอบยกตัวเมาส์บ่อยๆผมคิดว่าตัวนี้ถือว่าเป็นตัวจบได้พื้นผิวก็ยังฝืดเหมือนเดิมครับมีการเคลือบมานะครับแล้วประเด็นที่สำคัญคือเรื่องของโครงสร้างข้างในครับซึ่งเขามีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างข้างในที่รู้สึกว่าตัวเมาส์มันมีน้ำหนักที่หนักกว่ารุ่นเดิมประมาณ2 กรัมถือว่าไม่ได้ต่างกันมากแต่ผมรู้สึกว่าโครงสร้างมีความแข็งแรงกว่ารุ่นก่อนแข็งแรงกว่าตัว V2 เยอะพอสมควรนะครับเพราะว่าเหมือนเขาจะใช้วัสดุข้างในใหม่มั้งมันจะมีความแข็งมากขึ้นแต่ก็ยังคงเรื่องของน้ำหนักเบานะครับซึ่งภาพนี้ครับเป็นภาพที่ผมแกะเองถ่ายเองนะครับข้างในเนี่ยมีแค่นี้เองนะครับสังเกตว่าชิ้นส่วนมันจะน้อยมากๆแล้วก็มีขนาดเล็กมากๆนะครับตามข้อมูลที่ทาง Ninjaso บอกไว้นะครับโครงสร้างข้างในมีความแข็งแรงกว่าตัว V2 2 เท่าเลยนะตัวเมาส์บีบแรงๆไม่รู้สึกถึงความกรอบแกรบเลยนะครับทั้งด้านข้างแล้วก็บนล่างนะอันนี้ผมลงน้ำหนักจริงๆนะครับไม่ได้ยินเสียงกรอบแกรบอะไรเลยข้ามไปประเด็นสำคัญเลยแล้วกันคือเรื่องของเซนเซอร์ครับตัวนี้ใช้เป็น M Ninja 2 นะครับเป็นเซนเซอร์ตัวล่าสุดที่ทาง Ninjaso ร่วมมือกับ PicArt ในการพัฒนาขึ้นนะครับซึ่งข้อมูลของเซนเซอร์ตัวนี้ผมพูดตามตรงนะครับว่าเขาไม่บอกเลยในเว็บของ Ninjaso ก็ไม่บอกเว็บอื่นๆก็ไม่บอกเลยอันเนี้ยผมเอาข้อมูลมาจาก Euroshape นะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ข้อมูลที่ Official เท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันเป็นข้อมูลที่ผิดก็อย่าเพิ่งว่ากันแล้วกันนะครับเพราะว่าผมก็เอามาจากEuroshape ซึ่งเป็นเว็บที่คนเชื่อถือใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับเซนเซอร์ตัวอื่นๆนะครับทั้งตัว Next One ที่เราเจอในตัวของ Lemsu แล้วก็ของ Cyrox นะครับรวมถึง3955 3950แล้วก็ Focus Pro 50K ของ Razer นะครับถ้าเราดูในเรื่องของ DPI สูงสุดนะครับมันก็อยู่ในเรท 40,000-50,000 ไม่ได้มีความแตกต่างแล้วก็ไม่มีความจำเป็นด้วยซ้ำพื้นเรทเท่ากันคือ 8,000 นะครับที่สำคัญคือค่า tracking ครับค่า IPS นะครับตัว M Ninja 2 เนี่ยมันอยู่ที่900 IPS นะครับนั่นแปลว่าเวลาเราสะบัดเมาส์ไว
ตัวเมาส์ตัวเป้าจะมีการติดตามเป้าที่ดีมากขึ้นไม่หลอนนะครับซึ่ง900 IPS เนี่ยถือว่าสูงสุดในเมาส์จีนแล้วแต่มันก็สู้ตัวโฟกัสโปรไม่ได้ใช่ไหมโฟกัสโปรอยู่ที่930นะครับแล้วก็ค่าความเร่งครับตัว M Ninja 2 อยู่ที่ 85G นะครับแล้วก็โฟกัสโปรของ Razer อยู่ที่ 90G นะครับถ้าเราพูดในเรื่องของตัวเลขนะครับ M Ninja 2 ตัวนี้น่าจะเป็นเซนเซอร์ที่แรงที่สุดในจีนนะครับแต่ถ้าเกิดไปเปรียบเทียบกับของ Razer ก็อาจจะสู้ไม่ได้นะครับแต่ความรู้สึกในการเล่นจริงเนี่ยอันนี้ผมเอาไปทดสอบมาหลายชั่วโมงมากๆนะครับ10 ชั่วโมงอัพนะครับแล้วก็อยากจะบอกตรงๆว่าเราแยกไม่ออกนะครับตัวนี้เป็นเซนเซอร์ที่แรงที่สุดในจีนก็จริงแต่เราแยกไม่ออกว่ามันมีความแตกต่างกับตัวอื่นๆมากมายขนาดนั้นไหมนะผมคิดว่าเซนเซอร์ตัวนี้มันก็คงทำหน้าที่ได้ตามมาตรฐานนะครับมันก็มีความตอบสนองดีเหมือนพวก3950แหละผมไม่ได้รู้สึกว่าใช้เมาส์ตัวนี้แล้วเล่นดีขึ้นเท่าไหร่จิกเป้าดีขึ้นเท่าไหร่นะครับผมคิดว่ามันมีเรื่องอื่นปัจจัยอื่นมาเกี่ยวข้องด้วยเช่นเซนเซอร์ตัวนี้อาจจะประหยัดพลังงานมากกว่าเซนเซอร์ตัวอื่นได้ประมาณ2เท่า3เท่าก็ได้อะไรประมาณนี้แต่ก็นั่นแหละถ้าเกิดเราดูในเรื่องตัวเลขนะครับมันคืออันดับ1ของจีนในตอนนี้นะแล้วก็เขาจะมีเทคโนโลยีอื่นๆที่เราฟังอาจจะรู้สึกปวดหัวนะครับเช่นเรื่องของ raw motion gen 2 motion sync นะครับพูดง่ายๆนะครับเทคโนโลยี raw motion gen 2 ของ Ninjaso เนี่ยมันจะส่งสัญญาณแล้วมีค่าดีเลย์ที่น้อยกว่าตัว motion sync นะครับแล้วก็กินพลังงานน้อยกว่าอีกเทคโนโลยีหนึ่งนะครับชื่อ Sim Vision Tracking นะครับคือตัวเมาส์ตัวนี้ถ้าเกิดเรายกตัวเมาส์ออกจากแผ่นรองเมาส์มันจะมีการตัดสัญญาณทันทีทำให้จะประหยัดพลังงานกว่า3950ประมาณ 55% นะครับอันนี้ก็คือเทคโนโลยีเกี่ยวกับเรื่องของการประหยัดพลังงานนะอีกเรื่องนึงนะครับมีอีกเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Dual Optical Engine Sensor นะครับคือมันจะมีการประมวลผล2ทางนะครับเพื่อช่วยประมวลผลให้มันมีการประมวลผลที่รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับเป็นครั้งแรกของโลกที่ใช้เทคโนโลยีนี้กับเมาส์ตัวนี้นะครับแต่เข้าใจง่ายๆเลยคือมีการส่งสัญญาณที่เร็วมากยิ่งขึ้นประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้นประมาณนี้แหละซึ่งเทคโนโลยีต่างๆที่ผมเล่าไปนะครับส่วนมากจะเกี่ยวกับเรื่องของการประหยัดพลังงานของเมาส์ตัวนี้ครับทำให้เมาส์ตัวนี้ครับตามข้อมูลที่ทาง Ninjaso ลงไว้นะครับการใช้พึ่งเรท 1,000 เนี่ยเขาบอกว่าจะใช้งานได้ราวๆประมาณ3 สัปดาห์ครึ่งนะครับซึ่งจริงๆผมอยากได้ข้อมูลที่มันเป็นตัวเลขเป็นจำนวนชั่วโมงมากกว่าแต่จริงๆ Ninjaso เขาก็เขียนไว้นะครับว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาจะคำนวณคือเล่นประมาณ6 ชั่วโมงนะครับผมก็ลองมาคำนวณดูว่าวันหนึ่ง6 ชั่วโมงสัปดาห์นึงกี่ชั่วโมงนะครับสรุปแล้วนะครับถ้าเกิดใช้พึ่งเรท 1,000 เนี่ยเราจะใช้งานเมาส์ตัวนี้ได้ราวๆประมาณ140ถึงประมาณ150 ชั่วโมงนะครับแล้วผมก็เอาเมาส์ตัวนี้ไปทดสอบเรื่องของความนิ่งความเสถียรของเซนเซอร์นะครับเมื่อใช้พึ่งเรท 1,000 กับ 8,000 นะครับผลการทดสอบก็ออกมาค่อนข้างเนียนดีเหมือนกันนะครับพูดง่ายๆคือเมาส์ตัวนี้ไม่เกิดสัญญาณกระตุกเลยแล้วก็การติดตามเป้าทำได้ค่อนข้างดีครับตัวเซนเซอร์เนี่ยทำงานได้ดีมากๆนะครับจากผลการทดสอบอีกหนึ่งการเปลี่ยนแปลงแล้วก็น่าจะเป็นครั้งแรกของแบรนด์นะครับเพราะว่าตัวนี้เขาใช้เป็น Speed Switch นะครับเป็น Mechanical นะครับไม่ใช่ Optical ไม่ได้ทำงานด้วยแสงนะครับอันนี้ทำงานด้วยกลไกนะครับในการสัมผัสของตัวแผ่นทองแดงนะครับคือข้อดีของ Speed Switch เนี่ยมันจะมีการส่งผลการทำงานส่งผลการกดของเราได้ไวมากๆอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะไวกว่าพวก Optical ไหมแต่มันขึ้นชื่อว่า Speed Switch ส่วนตัวนะคิดว่ามันน่าจะไวกว่านะครับเพราะว่าการทำงานของเขาจะไม่ต้องรอให้ตัวแผ่นทองแดงมันไปแตะอีกด้านเลยคือแค่เรายกนิ้วนิดนึงมันก็จะส่งข้อมูลทันทีเลยซึ่งส่งข้อมูลไวมากๆพูดง่ายๆนะครับส่วนบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันเป็น mechanical มันก็จะมีวันเบิร์นหรือเปล่าก็ต้องตอบตามตรงว่ามันก็มีวันเบิร์นแต่เชื่อผมเถอะคิดว่าน่าจะนานมากๆน่าจะเป็นประมาณ100 ล้านครั้ง120 ล้านครั้งเลยเพราะว่ายิ่งช่วงหลังๆเนี่ยสวิตช์มันจะมีความทนมากขึ้นนะครับเบิร์นอาการเบิร์นเนี่ยมันจะยากมากขึ้นนะครับผมคิดว่าเป็น mechanical ก็ไม่ติดอะไรครับฟีลลิ่งการคลิกของ Speed Switch ตัวนี้นะครับเป็นสวิตช์ตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าใช้แรงประมาณหนึ่งแต่มันก็แลกมาด้วยความนิ่งของสวิตช์นะครับมันไม่โยกเลยนะตัวสวิตช์ไม่มีความโยกนะครับแตะนิ้วไปไม่ได้เกิดอาการ P-Travel Post-Travel เยอะอะไรเลยนะครับตัวสวิตช์มีความนิ่งพอสมควรแต่ก็เป็นสวิตช์ที่ใช้แรงประมาณหนึ่งนะครับไม่ได้เบานะไม่ได้เบา เมาส์ตัวนี้ผมจะพาไปดูการตั้งค่านิดนึงนะครับซึ่งผมคิดว่าสำคัญนะอย่างแรกเลยอยากให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับเรื่องการอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับสังเกตว่ามันจะมีคำว่าอัปเดตขึ้นนะครับแปลว่ามันมีเฟิร์มแวร์ใหม่นะครับพอผมกดเข้าไปมันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับให้เราดูขวาบนนะครับกดคำว่าดาวน์โหลดตรงนี้นะครับแต่พอกดไปนะครับเว็บมันไม่ทำงานเว็บมันล่มนะครับอันนี้สดๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเมาส์ตัวนี้ผมยังอัปเดตเฟิร์มแวร์ไม่ได้นะครับหน้าแรกการรีแมปปุ่มนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเรื่องของการเซต DPI ครับ
แล้วก็ผมอยากให้ดูตรงนี้ครับ Hyper Click นะครับมันจะมี on กับ off นะครับซึ่งถ้าเกิดเรากดเปิดนะครับตัวสวิตช์จะมีการส่งสัญญาณที่มีดีเลย์น้อยมากๆนะครับพูดง่ายๆคือคลิกได้ไวมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดเราเปิดนะครับมันอาจจะทำให้ตัวเมาส์เกิดอาการเบิ้ลได้เมื่อเราคลิกรัวๆนะครับคือถ้าเกิดเราคลิกแบบรัวๆเลยอ่ะมันอาจจะเมาส์เบิ้ลได้นะครับถ้าเกิดเราเปิดแต่ถ้าเกิดเราปิดนะครับตัวเมาส์ก็อาจจะส่งสัญญาณช้ากว่าหน่อยแต่สามารถคลิกได้รัวๆไม่เกิดอาการเบิ้ลนะครับซึ่งมันจะมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับแต่ผมอยากจะบอกว่าเทคโนโลยีตรงนี้นะครับจริงๆมันก็อาจจะไม่ได้แสดงถึงความแตกต่างมากนักนะครับเราอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันคลิกได้ไวมากยิ่งขึ้นขนาดนั้นผมคิดว่าไม่รู้สึกขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดถามตัวผมนะผมก็แนะนำให้กดเปิดไว้ดีกว่าต่อไปครับ Optical Engine นะครับคือถ้าเกิดเราเลือกการทำงานของตัวเซนเซอร์เป็น Ultra เนี่ยเราจะเปิดตรงนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าคำว่า Ultra เนี่ยมันจะใช้ขั้นสูงสุดของเมาส์แล้วล่ะมันจะรีดประสิทธิภาพทุกอย่างออกมาแต่ก็จะกินแบตมากๆนะครับซึ่งถ้าเกิดเราเซตเป็น High Speed หรือว่า Competitive เนี่ยเราจะสามารถเปิดตรง Optical Engine ตรงนี้ได้ซึ่งมันจะมีทั้งแบบ Standard ก็คือแบบถ้าเกิดเราทำงานธรรมดาไม่ได้จริงจังเกมมิ่งผมก็แนะนำให้ใช้ Standard มันจะประหยัดแบตนะครับแต่ถ้าเกิดเราเริ่มเข้าเกมก็แนะนำให้กดเป็น Burst ตรงนี้ดีกว่าอันนี้ครับจากประสบการณ์ตรงนะครับถ้าปรับเป็น Burst เนี่ยผมรู้สึกว่าตัวเมาส์ของเรามันจะติดตามเป้าได้ดียิ่งขึ้นตัวเป้าจะตามมือเรามากขึ้นนะพูดง่ายๆอันนี้เป็นสิ่งที่ผมสังเกตได้นะครับคือตอนแรกผมก็ใช้สแตนดาร์ดแหละผมไม่ได้จริงจังอะไรนะครับเข้าไปเล่นขำๆแล้วก็พอจะเทสตัวเมาส์เนี่ยผมก็ลองกดเบิร์ดดูรู้สึกว่าเป้ามันตามมือเราได้ดีมากยิ่งขึ้นอันนี้รู้สึกได้เลยนะครับซึ่งก็แนะนำให้เปิดนะครับแต่ก็อาจจะกินแบตมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็ลองชั่งใจดูแล้วกันแล้วก็ System Mode ตรงนี้ครับอย่างที่บอกมี3โหมดให้เลือกนะครับถ้าเกิดเรากดใช้ Ultra นะครับเราจะปรับ Optical Engine ตรงนี้ไม่ได้นะครับซึ่ง Ultra ของเขานะครับตัวนี้ครับเขารองรับค่า IPS อยู่ที่ 22,000 นะครับพูดง่ายๆคือเซนเซอร์จะมีการสแกนกับแผ่นรองเมาส์ 22,000 ครั้งต่อวินะครับซึ่งจะมากกว่าตัวเมาส์อื่นๆนะครับที่เราเคยเจอกันพวกนั้นจะอยู่ที่ประมาณ 20,000 ครั้งนะครับอันนี้คือ 22,000 จะมากกว่านะครับก็นั่นแหละเป็นเซนเซอร์ตัวท็อปแหละRebody Tan ครับสามารถตั้งค่าได้แค่3ค่านะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาใช้เป็น PicArt ตัวไหนนะครับเพราะว่า PicArt ตัวใหม่ๆอย่างตัว Next One หรือตัว 3955มันสามารถปรับ Rebody Tan ได้ละเอียดมากๆแต่อันนี้สามารถปรับได้แค่3ค่านะครับซึ่งมันจะคล้ายๆกับพวก 3950 นะอันนี้ผมก็ไม่คอนเฟิร์มเรื่องของเวอร์ชันของตัวเซนเซอร์นะครับตรงนี้นะครับ Slam Click นะครับคือเวลาเรากระแทกตัวเมาส์กับแผ่นรองเมาส์ถ้าเกิดเราปรับเป็น Low เนี่ยมันก็อาจจะบางครั้งนะครับตัวเมาส์อาจจะคลิกเองได้เวลาเรากระแทกแรงๆนะแต่ถ้าเกิดเราปรับเป็น High ตัวเมาส์ก็อาจจะไม่คลิกเองแต่ก็อาจจะเกิดค่าความหน่วงนิดนึงนะครับซึ่งอันนี้ผมแนะนำให้ปรับไว้ที่ L ดีกว่าตรงนี้ครับเรื่องของการเซตโหมดไฟของตัวรับครับซึ่งไฟมันสว่างมากนะครับอันนี้สามารถปิดไฟได้ด้วยนอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับเป็นมาโครครับพลังเรทสูงสุด 8,000 ครับความรู้สึกในการใช้งานจริงของเมาส์ตัวนี้นะครับอย่างแรกคือเรื่องรูปทรงอันนี้ผมไม่ติดเลยมันคือสุดยอดคอกริปอยู่แล้วนะครับอันนี้มันไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงจากรุ่นเดิมนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เคยใช้รุ่นเดิมมาก่อนมันเหมือนเดิมเลยมันเข้ามือเราเหมือนเดิมเลยมันจิกตัวเมาส์ได้ดีเหมือนเดิมเลยมันจับคอกริปได้ดีเหมือนเดิมเลยเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ติดนะครับสิ่งที่เขาเปลี่ยนแปลงเลยคือเทคโนโลยีข้างในนี่แหละซึ่งมันเป็นการอัปเกรดสำหรับผมนะรู้สึกมันเป็นการอัปเกรดที่ก้าวกระโดดมากอย่างแรกเลยคือเซนเซอร์ตอนนี้อันดับ1ของจีนนะครับแล้วก็อาจจะเทียบเท่าตัวโฟกัสโปรของ Razer ได้เช่นกันนะครับในความสามารถบางอย่างนะครับมี motion sync แบบใหม่รูปแบบใหม่นะครับที่เขาบอกว่ามันเร็วกว่าเดิมแล้วก็กินแบตน้อยลงกว่าเดิมด้วยตัวสวิตช์ก็มีการเปลี่ยนแปลงที่ใช้สปีดสวิตช์ที่ส่วนตัวนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะบอกได้ไหมว่ามันคลิกไวกว่าเดิมเพราะว่าผมก็แอบแยกไม่ออกเหมือนกันแต่ถามว่าคลิกไวไหมคลิกไวอยู่แล้วแต่สิ่งที่สัมผัสได้คือรู้สึกว่าตัวสวิตช์มีความนิ่งกว่าเดิมมากใช้แรงมากกว่าเดิมนิดหน่อยแต่มีความนิ่งกว่าเดิมมากนะครับเรื่องของงานประกอบที่ผมรู้สึกว่าเขามีการเปลี่ยนวัสดุนะครับมันมีความแข็งแรงมากขึ้นแล้วก็บีบแรงๆไม่เกิดเสียงเอียดอาร์ตอะไรเลยเรื่องของงานประกอบและความแข็งแรงผมรู้สึกว่าทนกว่าตัวเดิม2เท่าเรื่องของเซนเซอร์เท่าที่ได้ลองใช้มานะครับมันจะมีบางครั้งที่ตัวเมาส์มันเข้าสลิปโหมดแล้วเรามาขยับตัวเมาส์เป้ามันจะมีการหลอนนิดๆแต่อันเนี้ยผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ส่งผลต่อการใช้งานอะไรเลยคือสมมติตัวเมาส์วางนิ่งๆแล้วเรามาจับมันก็อาจจะมีเป้ามันจะมีการเคลื่อนนิดนึงซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ผมเจอแต่มันไม่ได้ส่งผลอะไรเลยต่อการเล่นนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงคือเรื่องของฟีดเมาส์ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาใช้ฟีดเมาส์เหมือนตัว Ninja Turtle 10ไหมเหมือนตัวก่อนไหมนะครับเพราะผมรู้สึกว่าฟีดเมาส์มันมีความช้าๆหน่อย
ทั้งตัวฟีดดอทแล้วก็ฟีดผืนใหญ่นะครับผมรู้สึกว่ามันเป็นฟีดที่ช้าแล้วก็ถามผมนะผมไม่ชอบฟีดตัวนี้คิดว่าถ้าเกิดใครอยากได้ลื่นๆน่ะคิดว่าอาจจะต้องมาเปลี่ยนฟีดว่ะรู้สึกอย่างนั้นนะถ้าใครสนใจครับคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับตัวแทนจำหน่ายของไทยร้านไมมอดนะครับแล้วก็มีประกันศูนย์ไทยเช่นกันนะครับส่วนช่องทางการสั่งซื้อมีทุกช่องทางนะครับทั้งแฟนเพจแอปส้มแล้วก็เว็บไซต์ mymod.gg นะครับแต่ถ้าเกิดเราซื้อผ่านเว็บไซต์ mymod.gg นะครับแล้วใช้โค้ดส่วนลดครับ SR3 PPD นะครับจะลด100 บาทนะครับการชำระเงินก็มีหลายช่องทางนะครับทั้งออนไลน์แบงกิ้งหรือว่าจะเป็น QR หรือว่า True Money ก็สามารถจ่ายได้นะผมคิดว่ามันเป็นเมาส์คลอกริปตัวจบได้แน่นอนนะครับในการเปลี่ยนแปลงบางอย่างรู้สึกว่ามันน่าใช้มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ความสามารถน่าจะโนหนึ่งของจีนในตอนนี้นะครับถ้าเกิดเราพูดในเรื่องของตัวเลขนะครับหรือว่าถ้าเกิดใครเป็นสายคลอกริปนะครับผมคิดว่าตัวนี้เป็นตัวจบได้แน่นอนนะครับผมคิดว่าเมาส์ตัวเนี้ยมันมีหลายเรื่องให้เราพูดคุยกันนะครับถ้าเกิดใครสงสัยอะไรหรืออยากจะแชร์อะไรนะครับผมยินดีรับฟังนะครับก็พิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับยังไงเรามาคุยกันนะครับ It's all about humanity.